น้อได้นั่งตำแหน่งนางเอกที่คัดแล้วหนึ่งในสเปค นางเอกคนนั้นเป็นไผถามซื่อๆดอกฟ้าเพราะดีว่าตัวเลือกเพิ่นมีหลายผู้หญิงจนแถมเป็นคนผู้ให้เค